นานมาแล้วที่หมู่บ้านกลางป่าแห่งหนึ่งในหมู่บ้านแห่งนี้มีชาวบ้านอาศัยกันอยู่หลายหลังคาเรือนและจัดว่าเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างใหญ่โตหมู่บ้านแห่งนี้มีชื่อว่าหมู่บ้านลานตะเคียนทองและชาวบ้านที่มาตั้งรกรากในสมัยแรกๆนั้นเป็นชาวบ้านที่รอดชีวิตมาจากตอนสมัยเสียกรุงครั้งที่2จนมีลูกมีหลานและใช้ชีวิตอยู่ณหมู่บ้านแห่งนี้สืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วหมู่บ้านลานตะเคียนทองนั้นภายในหมู่บ้านและในป่ารอบนอกจะมีต้นตะเคียนทองขึ้นอยู่เต็มไปหมดชาวบ้านที่มาตั้งรกรากในสมัยแรกๆก็เลยตั้งชื่อว่าหมู่บ้านลานตะเคียนทองและต้นตะเคียนทองนั้นก็ไม่เคยหมดไปจากหมู่บ้านแห่งนี้เลยบางต้นก็มีอายุเป็น100 ปีในหมู่บ้านมีวัดประจำหมู่บ้านอยู่วัดหนึ่งตั้งอยู่ด้านท้ายของหมู่บ้านซึ่งเป็นป่าต้นตะเคียนทองวัดนี้ตั้งขึ้นมาตั้งแต่ครั้งที่ชาวบ้านมาอาศัยอยู่ในตอนแรกๆเมื่อก่อนนั้นมีแค่โบสถ์หลังเล็กๆและกุฏิพระอยู่แค่หลัง2 หลังเหมือนกับวัดป่าทั่วๆไปแต่ต่อมาชาวบ้านก็พัฒนาวัดขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นวัดที่ใหญ่ขึ้นมีโบสถ์หลังใหญ่และมีพระประจำวัดอยู่หลายรูปภายในบริเวณวัดนั้นร่มรื่นและเย็นสบายเพราะเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่อย่างต้นตะเคียนทองนั่นเองไม่ไกลจากวัดมากนักมีบ้านหลังหนึ่งซึ่งเจ้าของบ้านเป็นหญิงชราที่ชาวบ้านทั่วไปให้การนับถือเจ้าของบ้านนั้นมีชื่อว่ายายแช่มยายแช่มนั้นอายุ60 กว่าปีแล้วอุปนิสัยส่วนตัวเป็นคนธรรมะธรรมโมและจิตใจดีมีเมตตาแกอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้กับหลานสาวคนหนึ่งและหลานสาวของแกก็มีชื่อว่าเพียรจริงๆแล้วในบ้านหลังนี้มีสมาชิกทั้งหมด3 คนมีสามีของยายแช่มที่ชื่อตาโชติอาศัยอยู่ด้วยแต่ตาโชตินั้นไม่ได้อยู่ด้วยกันนานแล้วเพราะตาโชติได้ขอลาบวชไปเมื่อหลายปีก่อนแต่พอถึงกำหนดศึกตาโชติก็กลับชอบใจในพระพุทธศาสนาเลยบอกยายแช่มว่าจะขอใช้ชีวิตเป็นพระอยู่ในผ้าเหลืองตลอดไปซึ่งยายแช่มนั้นก็อนุโมทนาสาธุด้วยและแกก็เลี้ยงหลานสาวคนเดียวมาตลอดจนโตเป็นสาวเพียรนั้นเป็นหลานสาวคนเดียวของยายแช่มเธอไม่รู้ที่มาที่ไปของพ่อกับแม่ว่าทำไมถึงไม่อยู่เลี้ยงดูเธอพอจำความได้เธอก็เห็นแค่ตากับยายเท่านั้นที่ช่วยกันดูแลเธอแต่เธอก็ไม่ได้คิดจะถามไถ่ถึงพ่อกับแม่และตากับยายก็ไม่เคยเล่าเรื่องของพ่อกับแม่ให้เธอรู้เหมือนกันเธอเลยไม่คิดจะสอบถามอะไรและคิดว่าอยู่กับตาและยายนั้นก็มีความสุขดีแม้ตอนนี้เธอจะโตเป็นสาวแล้วและต้องคอยดูแลยายแช่มแต่นั่นก็ไม่ใช่ภาระที่หนักหนาอะไรเพราะยายแช่มนั้นค่อนข้างจะมีฐานะถ้าเปรียบเทียบกับชาวบ้านคนอื่นๆในหมู่บ้านแห่งนี้โดยเฉพาะไร่นานั้นก็มีอยู่มากมายหลายแปลงและยายแช่มกับเพียรก็ไม่ได้ลงมือทำนาเองนาทุกแปลงยายแช่มให้คนในหมู่บ้านและต่างหมู่บ้านมาทำเมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวยายแช่มก็จะได้ข้าวส่วนหนึ่งเป็นค่าเช่านาแต่ละปีแกจะได้ข้าวมากมายจากคนที่ทำนาของแกเมื่อนำข้าวไปขายและกลายมาเป็นเงินทั้งเพียรและยายแช่มก็อยู่กันอย่างสุขสบายโดยไม่ต้องทำมาหากินให้เหนื่อยยายแช่มอยู่อย่างสุขสบายดีมาตลอดแต่มีบางอย่างที่กวนใจอยู่เสมอนั่นก็คือคำทักของหลวงตารูปหนึ่งที่ได้ทายทักหลานสาวเอาไว้เมื่อครั้งเธอยังแบเบาะว่าเธอจะอายุสั้นและจะจากไปก่อนเวลาอันควรแต่เป็นการจากไปที่มีบุญกุศลกับตัวเองยายแช่มก็ไม่ได้เข้าใจมากนักแต่สิ่งนี้ก็ทำให้แกรู้สึกหวาดหวั่นเพราะแกนั้นอยากให้หลานสาวมีชีวิตที่เป็นสุขและมีอายุยืนยาวยิ่งตอนนี้เพียรนั้นก็เติบโตขึ้นเป็นสาวสวยกิริยามารยาทอ่อนช้อยอายุก็ครบ18 ปีแล้วคำของหลวงตาท่านนั้นก็วนเวียนอยู่ในหัวของยายแช่มอยู่เสมอบางครั้งแกก็คิดมากจนต้องไปหาหลวงตาโชติที่วัดนั่งปรับทุกข์กันในเรื่องนี้และหลวงตาโชตินั้นก็เหมือนจะรับรู้ได้ถึงชะตากรรมของหลานสาว
ท่านได้แต่บอกให้ยายแช่มมีสติและอย่าเป็นทุกข์ไปก่อนคืนหนึ่งยายแช่มเข้าไปในห้องนอนของหลานสาวและยืนมองเพียรที่นอนหลับอยู่ด้วยความกังวลแต่แกไม่เห็นลางร้ายหรือสัญญาณอะไรเลยว่าหลานสาวนั้นจะอายุสั้นยายแช่มรักเพียรมากและเพียรนั้นก็เป็นเด็กดีเป็นเด็กที่ชอบทำบุญชอบอยู่กับวัดกับวาตั้งแต่ตอนเป็นเด็กๆแล้วเผลอเป็นไม่ได้เพียรจะเดินไปที่วัดอยู่เสมอและสิ่งที่เธอไปทำนั้นก็คือเข้าไปนั่งสมาธิอยู่ในโบสถ์หรือไม่ก็ใช้ไม้กวาดกวาดลานวัดเก็บกวาดใบตะเคียนจนลานวัดโล่งเตียนและนั่งอยู่ใต้ต้นตะเคียนได้เป็นวันๆโดยที่ไม่งอแงหรืออยากเล่นสนุกเหมือนกับเด็กคนอื่นๆและสิ่งที่ทำให้ยายแช่มแปลกใจมากที่สุดคือเพียรสามารถสวดมนต์ไหว้พระได้ตั้งแต่ตัวยังน้อยๆอยู่เลยจริงอยู่ว่าแกเป็นคนสอนให้หลานสาวสวดมนต์ไหว้พระในทุกๆคืนแต่ก็ไม่คิดว่าสิ่งนี้จะทำให้หลานสาวถูกใจสนใจและปฏิบัติเรื่อยมาจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ในทุกๆวันเพียรจะตื่นแต่เช้าเธอทำธุระส่วนตัวเสร็จก็รีบเข้าครัวและหลังจากทำกับข้าวกับปลาเสร็จแล้วเธอก็จับไม้กวาดปัดกวาดบ้านจนสะอาดเรียมเชี่ยมเหมือนทุกวันยายแช่มนั้นยืนมองด้วยความภูมิใจในตัวหลานสาวที่เธอไม่ขาดตกบกพร่องในการเป็นแม่บ้านแม่เรือนเลยกิริยามารยาทก็แสนจะเรียบร้อยผิวพรรณหน้าตาก็งดงามเวลาเพียรแต่งตัวด้วยผ้าถุงสีสวยและห่มสบายสีหวานนั้นช่างเป็นผู้หญิงที่ดูสวยงามเสียเหลือเกินและด้วยวัยก็สมควรจะแต่งงานออกเรือนได้แล้วแต่เพียรกลับไม่สนใจชายตาแลหนุ่มๆคนไหนแม้จะมีชายหนุ่มมากหน้าหลายตามาชอบพอและอยากสานสัมพันธ์ด้วยแต่เธอก็ไม่เล่นด้วยคงมีผู้ชายแค่คนเดียวที่ได้ใกล้ชิดเธอเพราะเขานั้นเป็นเพื่อนเล่นกับเพียรมาตั้งแต่เด็กนั่นก็คือสอนชายหนุ่มรุ่นราวคราวเดียวกับเพียรที่ยายแช่มหมายมั่นปั้นมือว่าจะให้เขาเป็นคู่ครองของเพียรและดูท่าว่าสอนนั้นก็ชอบพอเพียรอยู่เหมือนกันแต่ติดตรงที่เพียรไม่เคยแสดงออกว่าพอใจสอนไปมากกว่าคำว่าเพื่อนแต่ยายแช่มก็ยังคงพยายามให้ทั้งคู่ได้ลงเอยกันตามที่แกคิดไว้ยายจ๋าใจลอยอะไรอยู่เหรอจ๊ะไปตักบาตรกันเถอะจ้าหลานเตรียมสำรับเสร็จแล้วยายนั่งคิดอะไรเพลินๆนะลูกไปกันเพียรประคองยายแช่มให้ลุกขึ้นและพาลงจากบ้านเดินไปที่วัดเมื่อตักบาตรเสร็จสอนที่เดินมาตักบาตรด้วยก็เดินเข้ามาทักทายเพียรกับยายแช่มนั้นอยากให้ทั้งคู่ได้ใกล้ชิดสนิทสนมกันอยู่แล้วก็ขอตัวกลับบ้านไปก่อนเพียรได้แต่มองตามหลังยายอย่างรู้ทันและสายหน้าน้อยๆเพราะเธอรู้ว่ายายนั้นจะให้เธอแต่งงานกับสอนแต่เธอไม่ได้รักใคร่ชอบพอสอนในแบบหนุ่มสาวเธอรักเขาเหมือนเพื่อนและเธอก็รู้ว่าสอนนั้นเข้าใจเธอดีเพียรจ๊ะไปเดินเล่นที่ตลาดกันไหมไม่ล่ะพี่สอนเพียรจะกวาดลานวัดกวาดใบตะเคียนที่ร่วงลงมาเสร็จแล้วจะเข้าไปนั่งสมาธิต่อในโบสถ์สอนได้แต่ถอนใจและแปลกใจกับพฤติกรรมของเพียรสาวงามคนที่เขาแอบรักแต่เขาก็รู้สึกดีทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับเพียรเพราะเขารู้สึกว่าจิตใจนั้นสงบไม่ฟุ้งซ่านไม่คิดมากแม้จะมีเรื่องทุกข์ใจแต่พอได้มาพูดคุยกับเพียรหญิงสาวก็จะมีคำสอนคำให้กำลังใจที่แฝงไปด้วยธรรมะซึ่งหลายต่อหลายครั้งก็ทำให้เขาแปลกใจเพราะคำสอนเหล่านี้น่าจะมาจากหลวงตาหรือหลวงปู่ในวัดเสียมากกว่าแม้แต่ผู้ชายที่เคยผ่านการบวชเรียนมาแล้วก็ยังพูดถึงเรื่องราวธรรมะไม่ได้เท่ากับเพียรเลยและที่น่าแปลกใจมากกว่านั้นคือเพียรสามารถนั่งสมาธิอยู่ในโบสถ์ได้เป็นวันๆอีกด้วยโดยที่ไม่ต้องกินข้าวกินปลาก็ได้ชีวิตของเธอดูเรียบง่ายและผูกติดอยู่กับธรรมะซึ่งทำให้เธอดูงดงามอ่อนช้อยและมีใบหน้าละมุนอยู่เสมอจนบางครั้งสอนยังคิดว่าถ้าเพียรเกิดมาเป็นผู้ชาย
คงจะห่มผ้าเหลืองบวชเรียนไปนานแล้ว2 อาทิตย์ต่อมาภายในหมู่บ้านลานตะเคียนทองก็มีข่าวลือว่ามีคนร้ายเข้ามาลักลอบตัดต้นตะเคียนแถวปากทางเข้าหมู่บ้านลักษณะของต้นตะเคียนเหมือนถูกโค่นด้วยเลื่อยยนต์ผู้ใหญ่บ้านได้แจ้งข่าวให้ชาวบ้านทุกคนช่วยกันสอดส่องดูแลแต่ต้นตะเคียนแถบชายป่าของหมู่บ้านก็ถูกลักลอบตัดอยู่บ่อยๆในช่วงนี้พฤติกรรมของเพียรก็เริ่มเปลี่ยนไปเธอจะคอยสอดส่องดูแลต้นตะเคียนแถวลานวัดทุกวันนี้เธอจะนุ่งขาวห่มขาวและในทุกๆเช้าเธอจะเดินไปปูเสื่อผืนเล็กที่ใต้ต้นตะเคียนและนั่งนิ่งเข้าสมาธิอยู่ตลอดทั้งวันจนยายแช่มเริ่มรู้สึกเป็นห่วงและเข้าไปปรึกษาหารือกับหลวงตาโชติอยู่บ่อยๆหลวงตาโชติก็ได้แต่บอกว่าอย่าคิดมากทุกอย่างนั้นล้วนเป็นไปตามกรรมแล้ววันต่อมาก็ได้มีหลวงปู่มาจากวัดป่าแห่งหนึ่งเดินทางมาเยี่ยมหลวงตาโชติที่วัดในหมู่บ้านหลวงปู่รูปนั้นได้เดินผ่านโบสถ์และเห็นเพียรในชุดขาวนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นตะเคียนทองท่านเพ่งมองรอบๆบริเวณนั้นและเดินช้าๆเข้าไปหาเพียรที่นั่งสมาธิอยู่พอเดินไปถึงเพียรก็ลืมตาขึ้นเธอเปลี่ยนท่านั่งและก้มลงกราบหลวงปู่รูปนั้นที่ยืนยิ้มให้อยู่หลวงปู่ยิ้มรับการกราบทักทายและมองหน้าหญิงสาวด้วยความชื่นชมแต่ในแววตานั้นก็มีความเห็นใจอยู่ด้วยเพราะท่านนั้นเป็นพระที่มีญาณสูงสามารถรู้และเห็นในบางสิ่งบางอย่างได้อาตมาขออนุโมทนาสาธุด้วยนะสีกาแต่ทุกอย่างก็ย่อมเป็นไปตามกรรมหลวงปู่รูปนั้นพูดเสร็จเพียรก็พยักหน้ารับอย่างเข้าใจเธอก้มลงกราบและหลวงปู่รูปนั้นก็เดินเข้าไปในวัดเพียรมองตามไปด้วยแววตาและสีหน้าสดใสช่วงหัวค่ำของคืนนั้นเมื่อเพียรกลับไปถึงบ้านเธอเดินเข้าไปหายายแช่มและนั่งคุกเข่าลงพร้อมกับก้มลงกราบที่เท้าของยายเมื่อเงยหน้าขึ้นในแววตาของเธอนั้นมีความกังวลและความสับสนฉายออกมายายแช่มรู้สึกแปลกใจมากที่อยู่ๆหลานสาวก็เข้ามากราบและทำสีหน้าเหมือนกับจะขอลาแกรู้สึกใจหายวาบและคิดไปถึงคำบอกของหลวงตาท่านนั้นยายแช่มก็ยื่นมือที่สั่นเทาไปวางบนหัวของหลานสาวยายไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าเป็นสิ่งที่หลานต้องการและเป็นสิ่งที่ดีงามยายก็ไม่ห้ามหรอกนะเพียรโผล่เข้ากอดยายทั้งสองกอดกันอยู่อย่างนั้นเนิ่นนานยายแช่มสัมผัสได้ถึงการขอบคุณความรักที่เพียรบอกกล่าวออกมาผ่านอ้อมแขนที่กอดรัดแกอย่างแนบแน่นและแกก็รู้สึกได้ว่านี่จะเป็นกอดครั้งสุดท้ายแล้วถึงแม้แกจะยังสับสนและไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแต่จิตใจของแกกลับรู้สึกสงบลงเรื่อยๆจนแกก็รู้สึกประหลาดใจคืนนั้นเพียรขอมานอนด้วยในห้องของแกเพียรนอนอยู่ข้างๆยายแช่มเหมือนตอนที่ยังเป็นเด็กเธอนอนกอดยายแช่มไว้แน่นและทั้งคู่ก็หลับไปด้วยกันตอนเช้าเพียรก็ตื่นนอนตามปกติเธอเข้าครัวทำทุกอย่างเหมือนที่เคยทำแต่วันนี้ดูเหมือนเธอจะทำทุกอย่างเป็นพิเศษและพิถีพิถันมากที่สุดเธอกวาดถูบ้านจนสะอาดสะอ้านเมื่อเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปอาบน้ำและแต่งชุดขาวออกมาหลังจากนั้นเธอก็พายายแช่มไปตักบาตรที่วัดเหมือนที่เคยทำในทุกๆวันเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยเธอก็ขอให้ยายแช่มเดินไปส่งเธอที่ใต้ต้นตะเคียนหน้าโบสถ์ยายแช่มรู้สึกใจวิวๆชอบกลแต่ก็เก็บอาการเหล่านั้นไว้เพราะตัวแกเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นความรู้สึกที่เกิดจากอะไรเพียรหันหน้ามากอดแกและกราบที่หน้าอกยายแช่มยิ้มและพยักหน้าให้กับหลานสาวนั่งสมาธิไปเถอะยายจะกลับแล้วพอยายแช่มเดินออกไปได้ไม่กี่ก้าวแกก็ได้ยินเสียงของเพียรยายจ๋าหลานอยู่ที่นี่นะอยู่ที่นี่ตลอด
ไม่ได้ไปไหนยายแช่มหันไปมองแล้วพยักหน้าให้กับหลานสาวและเดินกลับบ้านไปเพียรยืนมองจนยายแช่มเดินลับหายไปก็จับไม้กวาดปัดกวาดใบตะเคียนที่ร่วงหล่นสุมกันอยู่เธอเงยหน้ามองต้นตะเคียนและยิ้มน้อยๆอย่างมีความสุขหลังจากเก็บกวาดใบตะเคียนหมดแล้วเธอเดินเข้าไปในโบสถ์แล้วนั่งคุกเข่าหน้าพระประธานพร้อมกับก้มลงกราบและเดินกลับออกมาหลังจากนั้นเธอก็ปูเสื่อใต้ต้นตะเคียนนั่งหลับตาเข้าสมาธิทันทีตกเย็นของวันนั้นยายแช่มชะเง้อมองที่หน้าบ้านแกยังไม่เห็นเพียรกลับมาเลยซึ่งปกติเวลานี้เพียรจะต้องกลับมาแล้วยายแช่มนั่งคอยเพียรอยู่ที่บ้านจนใกล้มืดก็ทนไม่ไหวแกลงจากบ้านและเดินอย่างเร่งรีบเข้าไปที่วัดพอเดินไปถึงที่โบสถ์แกก็ผลักประตูโบสถ์เข้าไปแกไม่เห็นเพียรนั่งสมาธิอยู่ในโบสถ์ก็เดินลงมาที่ลานต้นตะเคียนแกพยายามเพ่งมองไปใต้ต้นตะเคียนที่เพียรชอบมานั่งสมาธิอยู่เป็นประจำแต่แกก็มองไม่เห็นหลานสาวทั้งที่เพียรก็นั่งนิ่งอยู่เหมือนเดิมยายแช่มชะเง้อมองจนได้ยินเสียงเหมือนมีใครเดินมาที่ด้านหลังเมื่อแกหันไปมองก็ปรากฏเป็นหลวงตาโชติและหลวงปู่รูปนั้นเดินตรงมาที่แกอย่าได้โศกเศร้าอย่าได้กังวลไปเลยสีกาแช่มถึงเวลาของสีกาเพียรแล้วหลวงปู่พูดจบก็เพ่งมองไปที่ใต้ต้นตะเคียนต้นนั้นยายแช่มหันไปมองตามสายตาของหลวงปู่สักพักแกก็เห็นร่างของเพียรในชุดสีขาวนั่งนิ่งอยู่บนเสื่อแกถลาเข้าไปหาหลานสาวพอมือของแกสัมผัสกับเนื้อตัวของเพียรแกถึงกับตกตะลึงเพราะเพียรนั้นไม่มีลมหายใจแล้วเธอจากไปแล้วในท่านั่งสมาธิอยู่นั่นเองอะไรกันเพียรเอ้ยเอ็งไปแล้วหรือยายแช่มพูดเบาๆและมีสีหน้างุนงงเมื่อเห็นแกจะร้องไห้หลวงตาโชติก็บอกให้แกกลับบ้านไปก่อนพรุ่งนี้เช้าค่อยมาจัดการกับร่างของเพียรยายแช่มแม้จะงุนงงปนเสียใจและแปลกใจแต่ก็ยอมเดินกลับบ้านไปตามที่หลวงตาโชติบอกคืนนั้นกว่ายายแช่มจะข่มตาให้หลับลงได้ก็ดึกมากแล้วและพอแกหลับลึกแกก็ฝันว่าได้เดินไปที่วัดตรงหน้าโบสถ์แถวลานต้นตะเคียนทองและจู่ๆแกก็เห็นเพียรที่ห่มสบายและนุ่งผ้าถุงสวยงามเดินออกมาจากต้นตะเคียนเธอเดินมาหาแกด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเพียรยกมือไหว้และบอกขอบคุณยายแช่มสำหรับการดูแลเธอมาตั้งแต่เล็กจนโตเธอบอกว่าเธอไม่ได้ไปไหนและยังอยู่ใกล้ๆยายแช่มที่ต้นตะเคียนต้นนี้และจะคอยดูแลต้นตะเคียนทองทุกต้นของหมู่บ้านให้คงอยู่ตลอดไปไม่กี่วันต่อมางานศพของเพียรก็เสร็จเรียบร้อยหลวงปู่ก็เรียกยายแช่มให้เข้าไปพบและเล่าให้ฟังว่าเพียรนั้นเป็นผู้หญิงที่เข้าถึงพระธรรมและมีจิตใจแน่วแน่ที่จะบำเพ็ญตนให้บรรลุตามที่ตั้งมั่นไว้ในใจโดยส่วนใหญ่แล้วมนุษย์ที่ฝักใฝ่ในรสพระธรรมนั้นถ้าไม่มีวิบากกรรมบางอย่างเมื่อสิ้นลมแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์ไปเป็นเทวดาหรือนางฟ้าชั้นสูงแต่ถ้ามีวิบากกรรมบางอย่างซึ่งหมายถึงบุญยังไม่มากพอที่จะไปเป็นเทวดาและนางฟ้าบนสวรรค์ก็จะได้เป็นแค่รุกขเทวาหรือรุกขเทวีสถิตอยู่ที่ต้นไม้เช่นเดียวกับเพียรที่เมื่อสิ้นบุญในภพชาติของมนุษย์แล้วตอนนี้เธอก็เป็นรุกขเทวีประจำต้นตะเคียนพอยายแช่มได้ฟังเรื่องราวที่หลวงปู่เล่ามาแกก็ก้มลงกราบและเดินกลับบ้านอย่างมีความสุขหลังจากนั้นไม่นานก็มีข่าวว่าคนที่มาลักลอบตัดต้นตะเคียนทองของหมู่บ้านได้ถูกนางตะเคียนทองเล่นงานจนปางตายและอีกหลายต่อหลายคนที่พยายามท้าทายนางตะเคียนทองก็มีสภาพไม่ต่างกันจนมีข่าวแพร่สะพัดไปทั่วว่าป่าต้นตะเคียนทองแถวหมู่บ้านลานตะเคียนทองนั้นมีเจ้าที่แรงบางคนก็บอกว่ามีนางไม้รักษาดูแลต้นไม้
บางกลุ่มคนก็พูดว่ามีเจ้าแม่ตะเคียนทองคอยปกปักรักษาต้นตะเคียนจนในที่สุดก็ไม่มีขโมยกล้าเข้ามาลักลอบตัดต้นตะเคียนทองที่หมู่บ้านอีกเลยเพราะเพียรนั้นได้กลายเป็นผู้ดูแลและปกป้องต้นตะเคียนทองในหมู่บ้านทุกต้นให้มีอายุยืนยาวตลอดมา